สวัสดีค่ะพบกับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นุกมาชวนเพื่อนๆทำโลชั่นกุหลาบกันนั่นเองค่ะซึ่งโลชั่นตัวนี้นะคะช่วยลดจุดด่างดำค่ะและที่สำคัญนะคะช่วยให้นะคะผิวนุ่มนวลขึ้นนั่นเองค่ะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาจุดด่างดำบนผิวนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะแรกนะคะเราจะต้องเลือกกลีบกุหลาบออร์แกนิกนะคะในลักษณะอย่างนี้นะคะนี่นะคะกลีบกุหลาบมีประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะดอกกุหลาบนะคะจะเป็นดอกไม้ที่หาง่ายนะคะและปลูกง่ายด้วยค่ะแต่ดอกกุหลาบรู้หรือไม่จะอุดมไปด้วยวิตามินซีวิตามิน B วิตามิน K เคโรทีนแคลเซียมโพแทสเซียมทองแดงนะคะซึ่งนะคะกลีบกุหลาบนั้นมีประโยชน์มากๆเลยนะคะทีนี้ประโยชน์นะคะของสารสกัดนะคะจากน้ำกุหลาบนี้มีอย่างไรได้มั่งเรามาดูกันค่ะสารสกัดจากดอกกุหลาบนะคะมีคุณสมบัติในการป้องกันเชื้อแบคทีเรียเจ้าเชื้อแบคทีเรียเหล่านี้แหละค่ะทำให้เราเกิดสิวเมื่อเราเช็ดโทนเนอร์ดอกกุหลาบไปแล้วก็จะลดปัญหาการเกิดสิวได้และปัญหาของการอักเสบของผิวได้ค่ะส่วนไข่นะคะที่มีรูขุมขนนะคะสูตรนี้ก็ช่วยได้ค่ะช่วยกระชับรูขุมขนมากยิ่งขึ้นค่ะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ผิวนะคะช่วยปรับสมดุลของสภาพผิวค่ะฟื้นฟูเซลล์ผิวให้แข็งแรงเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์นะคะสามารถป้องกันการเกิดริ้วรอยและที่สำคัญนะคะช่วยช่วยลดการเกิดริ้วรอยจุดด่างดำนะคะที่เกิดจากรอยสิวที่เราไปแกะต่างๆนะคะซึ่งนะคะสารสกัดจากกุหลาบนั้นทำใส่น้ำแร่นะคะประมาณ250 กรัมเอาไปตั้งไฟนะคะใช้ไฟเบาสุดค่ะตั้งไฟกันนะคะแล้วใช้ไฟเบาสุดนะคะในการต้มนะคะพอน้ำมันเปลี่ยนสีอย่างนี้เราปิดไฟนะคะเราต้มไปประมาณ 15-20 นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะพักให้เย็นค่ะทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากนั้นค่ะเราจะใช้ตัวกรอกครีมกันค่ะประมาณ1 ช้อนชาค่ะตามด้วยน้ำมันรำข้าวค่ะและนะคะนำทุกอย่างเข้าไมโครเวฟค่ะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะละลายหมดค่ะละลายออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่อยๆลินนะคะน้ำกุหลาบที่เราต้มไว้เมื่อกี้ค่ะลงไปค่ะคนนะคะเพื่อให้ขึ้น texture เร็วขึ้นนะคะให้เราคนบนน้ำนะคะที่หล่อเย็นไว้นะคะค่อยๆคนนะคะจนมันเป็น texture ในลักษณะอย่างนี้นะคะจากนั้นค่ะเพื่อนๆก็จะเห็นนะคะเราก็จะใส่นะคะกลีเซอรีนเหลวค่ะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นเข้าไปอีก1 ขั้นตอนค่ะตามด้วยสารกันเสียค่ะตามด้วยน้ำหอมค่ะแค่นี้นะคะเราก็มาบรรจุนะคะใส่หลอดกันเราก็จะได้โลชั่นผิวขาวใสนะคะจากกลีบกุหลาบกันแล้วค่ะลองไปทำกันดูค่ะอุปกรณ์ทุกอย่างหาซื้อได้ใต้คลิปนี้ค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ